สดีครับต่อพักกินฟู้ดเดอร์วันนี้มาทำงานข้างนอกครับก็เลยเจอร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับสตรีทฟู้ดเด่นๆก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวครับสั่งเส้นใหญ่หมูน้ำตกบรรยากาศเดี๋ยวรอสักครู่ครับตอนนี้มาแล้วครับอันนี้ก็เป็นเส้นใหญ่น้ำตกหมูมีหมูมีชิ้นก็มีตับชิมน้ำซุปดูก่อนซุปใช้ได้อร่อยหมดครับออเดอร์มันเบิ้ลเหรอเอาบะหมี่แห้งชามนะครับเส้นใหญ่อะเพราะเมื่อวานนี้คุณต่ายวิ่งไปเป็นนักที่สัมผัสครับผมแล้วจบแล้วครับครับผมคุณต่ายเก็บเครื่องกลับได้เลยคุณต่ายวันนี้มีของอะไรจะส่งขึ้นมาครับครับผมขอบคุณมากครับมีน้ำอะไรบ้างครับมีน้ำอะไรครับไม่มีต้องฝั่งโน้นอ่ะ เป็นคนจังหวัดไหนได้เป็นไง เพื่อในบุกบอกเพื่อในบุกบ้างไม่ใช่จบยังไงบ้างฮะอะไรเส้นใหญ่ครับข้าวเส้นเยอะมากหมูก็นุ่มดีครับอร่อยดี
การเก็บตัวปัญหาของของอะไรมีอะไรไปส่งเหรอเข้ามารับฐานกินไปแล้วจะมีอะไรไปส่งแล้วอ๋อได้ครับได้ครับแฟลชชิ่งเขาสั่งให้พี่สั่งให้พี่ช่วยหรือเปล่าครับผมได้ครับครับป้าหน่อยขอบคุณมากครับครับผมได้ครับครับสวัสดีครับ ชิ้นเดียวค่ะที่ค่ะ ว้าวแม่ค้าเอาเส้นเล็กห้างนะ แค่ แล้วก็ไม่ต้องใส่ถั่วนะ สั่งเส้นเล็กห้างชามอ่ะ กระจิ๊บอินฟอร์เมชั่นบอกพี่นกหรือยังบ้านคุณนะ อร่อยโอเคก็รอเส้นเล็กห้าง เนี่ยผมได้อยู่ใต้ละ ตอนนี้ก็ น่า คือ จะขับไปอีกอาทิตย์หนึงครับผม เส้นเล็กห้างครับ มาละเส้นเล็กห้าง ครับผมได้ไหมครับ เขามีน้ำซุปให้สดด้วยอะมีน้ำซุปให้สดนะ หรือไม่งั้นก็เหลือ รถกันเลย ตัวแทนตอนนี้ก็ให้ทางคุณปังเนี่ยเข้าไปโค้เรื่องงานนาโตบางปีก่อน ส่วนตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวหาวันเวลาว่างๆแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกันอ่าเข้าใจครับคุณนัทคุณนัททำงานวันเสาร์ป่ะเสาร์อาทิตย์ทำป่ะไม่ได้ทำใช่ไหมอาจจะเก่งจังเลยลูกค้าไม่ได้ผมยังปิดเสาร์เยอะที่แบบก็ทุกคนได้แบบว่า เส้นเล็กครับ เสาร์แล้วก็คุยกันแล้วก็ เส้ เข้าน ใจ เล็กห้าง หลักการและเหตุผลจริงๆนะฮะเสาเรือที่ดีนะที่เล่นไม่ดีเหรอคุณนัทถ้าวันศุกร์ถ้าวันศุกร์ทุกคนจะได้แฮปปี้เนี่ยคือได้เงินของหรือจะไปดูที่บูธผมบ้านและสวนผมเฝ้าใช่ผมเฝ้าบูธได้ส่งมาเลยผมช่วงบอกแกมาเดินดูงานบ้านและสวนนี้ก็ได้มันมีอินโนเวชั่นเยอะแยะผมออกบูธตรงเสาต้นที่30นะครับคุณนัดมาด้วยไหมครับไม่ใช่ผมยังอินโวอยู่ครับผมยังอินโวอยู่ยังมั่นใจได้ว่าผมยังอินโวอยู่ผมยังอินโวอยู่ไม่ห่างครับไม่ห่าง
ไอ้2 วีคเนี่ยคือผมติดภารกิจที่ภาคใต้จริงๆบริษัทส่งตัวไปงานที่งานหนึ่งครับผมเป็นได้ก่อนถ้าจะอย่างนั้นนะก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันตู้นะเพราะว่าพุธเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์นะแล้วก็วันศุกร์ด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่พุธน้องแต่ถ้าผมเสร็จจากพุธน้องปุ๊บเนี่ยถ้าวันศุกร์เนี่ยต้องการนัดผมในวันเสาร์ก็จะเป็นช่วงเย็นๆผมจะออกมาก่อนแล้วก็ไปทำงานที่คอนโดก็ได้ครับผมประมาณนี้หรือว่าวันอาทิตย์ก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้หยุดใช่ครับเสาร์นี้ฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ผมอยู่บูธเมืองทองหมดเลยเฮ้ยผมไม่ติดนะคือแต่วันเสาร์ช่วงเช้าผมพาลูกไปสมัครงานสมัครเรียนพูดผิดสมัครเรียนครับผมช่วงเย็นๆได้ครับช่วงเย็นครับผมหรือว่าจะเป็นวันเสาร์ตอนช่วงบ่ายๆเจอกับผมที่บูธเมืองทองได้เลยได้ไหมฮะได้ครับผมโอเค 100%ไม่เหมาะผมว่าค่าโทรไปคุยแต่ว่าพอเวลาไม่เห็นหน้าใครจะรับคอนเซ็ปต์ผมหรือเปล่าโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์มีต่อครับเรียกว่าในคลิปอาจจะนานหน่อยครับก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็วางโปรแกรมอยู่ว่าจะไปเที่ยวแล้วเจอกันนะครับบ่ายวันนี้คิดถึงทุกคนนะครับก็เลยถ่ายคลิปให้ดูว่า เข้าใจนะ กินก๋วยเตี๋ยวห่างๆกันมาทำงานข้างนอกครับบ๊ายบาย